คุณดูฟุตบอลมาทั้งชีวิต 90 นาที 11 คน เตะมุม ทุ่ม ล้ำหน้า ใบแดง คุณเห็นมันมาเป็นพันครั้ง จนไม่เคยหยุดถามเลยสักครั้งว่า ทำไมต้อง 90 นาที ไม่ใช่ 80 ทำไมต้อง 11 คน ไม่ใช่ 10 และความจริงที่แปลกที่สุดก็คือ กฎประหลาดทุกข้อในฟุตบอล ไม่มีข้อไหนถูกออกแบบโดยอัจฉริยะเลย ทุกข้อเกิดจากการทะเลาะกัน หรือไม่ก็จากหายนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูทีละข้อ ย้อนกลับไปก่อนจะมีกฎใดๆทั้งสิ้น ในอังกฤษยุคกลางฟุตบอลไม่ใช่กีฬา มันคือความโกลาหล คนทั้งหมู่บ้านแข่งกับอีกหมู่บ้าน เตะลูกบอลไปตามท้องทุ่ง ไม่มีจำนวนผู้เล่น ไม่มีเส้นสนาม มีบันทึกเก่าแก่ของเมืองหนึ่ง เขียนกฎไว้ข้อเดียว ห้ามฆ่ากันเท่านั้น นอกนั้นทำได้หมด บางตำนานถึงขั้นเล่าว่า ลูกบอลลูกแรก คือหัวของศัตรูที่ถูกตัดมา จริงเท็จไม่มีใครรู้ แต่มันบอกอย่างหนึ่งว่า เกมนี้เริ่มต้นมาแบบเถื่อนสุดๆ แล้วเกมที่ไร้กฎแบบนี้ กลายมาเป็นกีฬาที่มีระเบียบได้ยังไงคำตอบคือ เพราะการทะเลาะกันครั้งใหญ่ ช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ฟุตบอลถูกเล่นในโรงเรียนประจำของอังกฤษ แต่มีปัญหาใหญ่ โรงเรียนแต่ละแห่งมีกฎเป็นของตัวเอง บางโรงเรียนจับบอลได้ บางโรงเรียนห้าม บางที่เตะแข้งคู่ต่อสู้ได้ด้วยซ้ำพอเด็กจากคนละโรงเรียนมาเจอกันที่มหาวิทยาลัย พวกเขาเล่นด้วยกันไม่ได้เลย เพราะกฎไม่ตรงกัน ปี 1863 ตัวแทนจากหลายสโมสรจึงนัดประชุมกันที่โรงเตรียมแห่งหนึ่งในลอนดอน ชายชื่อเอเบเนเซอร์คอปมอลลี่นั่งลงร่างกฎกลางขึ้นมา และก่อตั้งสมาคมฟุตบอล หรือ FA แต่การประชุมนั้นจบด้วยการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ประเด็นคือ 2 เรื่อง 1. อนุญาตให้อุ้มบอลวิ่งได้ไหม 2. อนุญาตให้เตะแข่งกันได้ไหม ฝ่ายหนึ่งบอกว่านั่นคือหัวใจของเกม อีกฝ่ายบอกว่ามันป่าเถื่อนเกินไป สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ สโมสรสายที่ยืนยันจะอุ้มบอลและเตะแข้งลุกออกจากห้องประชุมไป และนั่นแหละ คือวินาทีที่ฟุตบอลกับรักบี้แยกทางกันตลอดกาลกฎข้อแรกที่คุณสงสัยทำไมฟุตบอลห้ามใช้มือคำตอบไม่ใช่เพราะใครคิดว่ามันดีกว่า แต่เพราะมีคนเดินออกจากห้องด้วยความโมโหต่างหากทีนี้ทำไมต้อง 90 นาที ในยุคแรกไม่มีการกำหนดเวลาเลยบางเกมลากยาวเป็นชั่วโมงจนนัดแข่งกันแทบไม่ได้จุดเปลี่ยนคือปี 1866 นัดระหว่างทีมลอนดอนกับทีมเชฟฟิลด์2 ทีมนี้ใช้กฎคนละชุด ก่อนเตะเลยต้องมานั่งตกลงกันก่อนว่าจะเล่นกันกี่นาที พวกเขาเคาะที่ 90 นาที เพราะคิดว่าพอดี ทั้ง2 ทีมจะเหนื่อยกำลังดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป มีทฤษฎีเสริมว่าคาบเรียนในโรงเรียนอังกฤษยุคนั้นยาว 45 นาที เลยแบ่งครึ่งละ 45 รวมเป็น 90 พอดี ตัวเลขที่คุณคิดว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆมาจากการตกลงกันหน้างานเฉยๆแล้วมันกลายเป็นกฎทางการจริงๆในปี 1897 ปีเดียวกันนั่นเองที่ตัวเลข 11 คนถูกเขียนลงเป็นกฎครั้งแรกทำไมต้อง 11 ส่วนหนึ่งมาจากธรรมเนียมโรงเรียนประจำและทีมคริกเก็ตที่มี 11 คนอยู่ก่อนแล้วแต่ก่อนหน้านั้นจำนวนคนมั่วมาก ใครมาได้ก็ลงเล่นมีบันทึกจากปี 1863 เล่าว่ามีนัดหนึ่งผู้เล่นบางคนไม่มาตามนัดเลยต้องหาคนมาเล่นแทนกันหน้างานรู้ไหมนั่นแหละคือต้นกำเนิดของตัวสำรองที่คุณเห็นทุกวันนี้ทีนี้มาถึงกฎที่แปลกที่สุดข้อหนึ่งการทุ่มคุณคงคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่กฎการทุ่มยุคแรกนี่โคตรประหลาดตอนบอลออกข้างสนามสิทธิ์การทุ่มไม่ได้เป็นของทีมตรงข้ามที่ทำบอลออกแต่เป็นของใครก็ตามที่วิ่งไปแตะบอลได้ก่อนไม่ว่าจะทีมไหนลองนึกภาพสิเมื่อบอลออกข้างผู้เล่น2 ทีมต้องแข่งกันวิ่งไปแย่งแตะบอลก่อนเพื่อเอาสิทธิ์ทุ่มแถมยุคแรกยังทุ่มด้วยมือเดียวส่วนสกอตแลนด์ทุ่ม2 มือกฎยังไม่ตรงกันด้วยซ้ำกว่าจะกลายมาเป็นการทุ่ม2 มือเหนือหัวดังที่คุณเห็นทุกวันนี้ต้องใช้เวลาปรับกันอยู่นาน
แล้วเตะมุมล่ะ มาจากไหน กฎเตะมุมไม่ได้เกิดในลอนดอน แต่เกิดที่เมืองเชฟฟิลด์สโมสรเชฟฟิลด์เป็นสโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ และเป็นคนคิดกฎเจ๋งๆไว้เยอะมาก ก่อนจะมีเตะมุม กองหลังมีทริคกินเปรียบสุดๆ พอโดนบุกหนักๆ ก็แค่เตะบอลของตัวเองออกหลังเส้นประตูไปเลย เพื่อตัดเกมรุกทิ้งง่ายๆเชฟฟิลด์เลยคิดกฎมาลงโทษ ใครทำบอลออกหลังเส้นตัวเอง อีกฝ่ายได้เตะจากมุมสนาม สมาคมฟุตบอลรับกฎนี้ไปใช้ในปี 1872 และรู้ไหม กฎฟุตบอลสมัยใหม่ที่คุณรู้จักหลายอย่าง ทั้งเตะมุม ทุ่ม คานประตู แม้แต่กรรมการ จริงๆ แล้วมาจากเชฟฟิลด์ไม่ใช่ลอนดอน แล้วก็มาถึงกฎในตำนาน กฎที่คนเถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ล้ำหน้า ยุคแรกสุด กฎล้ำหน้าโหดมาก ใครก็ตามที่อยู่ข้างหน้าลูกบอลถือว่าล้ำหน้าทันที เหมือนกฎในรักบี้เลย นั่นแปลว่าคุณส่งบอลไปข้างหน้าแทบไม่ได้เลย เกมมันเลยติดขัดไปหมด ตลอด100 กว่าปีต่อมา กฎข้อนี้ถูกแก้แล้วแก้อีก ปรับแล้วปรับอีก ไม่จบสิ้น จนถึงทุกวันนี้ มันก็ยังเป็นกฎที่แฟนบอลทะเลาะกันหน้าจอทุกสัปดาห์ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ดีที่สุด กฎที่เกิดจากหายนะโดยตรงทำไมฟุตบอลถึงมีทดเวลาบาดเจ็บ ปี 1891 มีนัดหนึ่งระหว่างสโต๊กกับแอสตันวิลล่า สโต๊กกำลังตามอยู่1 ประตู เหลือเวลาอีกแค่ 2 นาที แล้วจู่ๆ พวกเขาก็ได้จุดโทษ โอกาสตีเสมอมาถึงแล้ว แต่ผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าทำสิ่งที่เจ้าเล่ห์สุดๆ เขาเตะลูกบอลออกไปนอกสนามไกลลิฟไกลจนกว่าจะไปเก็บกลับมาได้ เวลา 90 นาทีก็หมดพอดี จบเกม สโต๊กอดยิงจุดโทษ มันไม่ยุติธรรมเกินไป ผลก็คือ ฟุตบอลออกกฎใหม่ เวลาที่เสียไปกับการทวงแบบนี้ต้องถูกชดเชยคืน ทุกๆนาทีทดเวลาที่คุณลุ้นกันจนหัวใจจะวายล้วนสืบต้นต่อมาจากผู้รักษาประตูเจ้าเล่ห์คนนั้น พูดถึงจุดโทษแล้ว เรื่องกำเนิดของมันยิ่งบ้ากว่าอีก คนคิดจุดโทษคือชายชาวไอริชชื่อวิลเลียมแมคครัม เขาเป็นผู้รักษาประตูให้ทีมเล็กๆชื่อมิลฟอร์ดและทีมของเขาห่วยมากฤดูกาลนั้นมิลฟอร์ดจบอันดับสุดท้ายได้0 แต้มเสียไป62 ประตู แต่การยืนเฝ้าเสาแบบนั้นเองทำให้แมคครัมเห็นทุกอย่างเขาเห็นกองหลังจงใจฝ่าวทำเสียบสกัดคู่ต่อสู้อย่างโสกปรกเพื่อสกัดโอกาสทำประตูโดยไม่มีบทลงโทษอะไรเลยปี 1890 เขาเลยเสนอกฎใหม่ถ้าฟาวล์ในกรอบเขตโทษให้อีกฝ่ายได้เตะลูกโทษแต่คุณรู้ไหมว่าอังกฤษตอบสนองยังไงพวกเขาเกลียดมันมากสื่ออังกฤษเรียกกฎนี้อย่างเหยียดๆว่าโทษประหารและเรียกมันว่าญัตติของไอ้หนุ่มไอริชนักฟุตบอลสายสุภาพบุรุษถึงกับบอกว่ามันคือการหยามเกียรติเพราะกฎนี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าสุภาพบุรุษจะโกงบางทีมประท้วงด้วยการยิงจุดโทษพลาดจงใจหรือปล่อยประตูว่างและยอมเฝ้าเพื่อแสดงว่าตัวเองไม่มีวันโกงแต่สุดท้ายปี 1891 จุดโทษก็ถูกบรรจุเป็นกฎจังหวะที่ลุ้นที่สุดในฟุตบอลถือกำเนิดจากผู้รักษาประตูของทีมบ๊วยที่ทนเห็นการโกงไม่ไหวเหลืออีกกฎที่คุณเห็นทุกนัดใบเหลืองใบแดงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นรู้ไหมว่าฟุตบอลยุคแรกไม่มีกรรมการเลยด้วยซ้ำใครตัดสินว่าฟาวล์หรือเปล่ากัปตัน2 ทีมเถียงกันเองพอเดิมพันสูงขึ้นการเถียงก็ดุขึ้นจนต้องหาคนกลางเข้ามากรรมการเพิ่งเข้ามายืนกลางสนามจริงๆในปี 1891 นี่เองและนกหวีดก็เพิ่งถูกเป่าครั้งแรกในปี 1878 แต่ต่อให้มีกรรมการแล้วก็ยังเจอปัญหาใหญ่อยู่ดีเชื่อไหมว่าใบเหลืองใบแดงเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้เองและมันมาจากไฟจราจรย้อนไปบอลโลกปี 1966 นัดระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินาวุ่นวายหนักมากนักเตะคนหนึ่งถูกไล่ออกแต่ไม่ยอมออกจากสนามเพราะพูดกันคนละภาษาไม่มีใครเข้าใจว่าใครโดนอะไรกรรมการชื่อเคนแอสตันปวดหัวกับความสับสนนี้มากและระหว่างขับรถกลับบ้านเขาจอดติดไฟแดงเขามองไฟจราจรเหลืองแล้วแดง
แล้วไอเดียก็แล่นเข้ามา เหลือง แปลว่า ระวังนะ แดง แปลว่า ออกไป ภาษาที่ทุกคนบนโลกเข้าใจตรงกัน โดยไม่ต้องพูดสักคำ ใบเหลืองใบแดงถูกใช้ครั้งแรกในบอลโลกปี 1970 แล้ววันนี้มันอยู่ในทุกสนามทั่วโลก ปิดท้ายด้วยเรื่องที่จะทำให้คุณ อึ้งคำว่า soccer ที่หลายคนคิดว่าเป็นคำอเมริกัน ความจริงคือ มันเป็นคำของอังกฤษเอง มันย่อมาจากคำว่า association ฟุตบอล คนอังกฤษหยิบพยางค์ sock ตรงกลางมา แล้วเติมหางเป็น soccer อังกฤษเป็นคนคิดคำนี้ขึ้นมาเอง แล้วภายหลังก็ทิ้งมันไป ปล่อยให้อเมริกาใช้ต่อ แม้แต่ชื่อเรียกกีฬานี้ก็ยังมีเรื่องพลิกซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าที่คุณดูฟุตบอล 90 นาที 11 คน การทุ่ม จุดโทษ ใบแดง จำไว้ว่า ไม่มีข้อไหนถูกออกแบบโดยอัจฉริยะเลย ทุกกฎคือรอยแผลจากการทะเลาะกันครั้งเก่า หรือจากหายนะที่ไม่ยุติธรรม คุณไม่ได้กำลังดูแค่เกมลูกหนัง คุณกำลังดูการเถียงกันยาวนาน100 กว่าปี ที่ไม่รู้ทำไม สุดท้ายมันกลับกลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก